เข้ากันดีครับพริกกี้ครับสวัสดีครับผมต้นผ้าแดดครับนะเมื่อนี้ผมสิพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับเมนูโปรดนะครับก๋วยเตี๋ยวมาอีกแล้วครับเด้อนะครับแซ่บๆเหมือนกันครับก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับต้นผ้าแดดครับฝากไปติดตามแฟนเพจน้ำเลยครับเด้อซื้อคือกันนะครับต้นผ้าแดดครับผักแก้มก็สิมีผักสลัดนะครับแล้วก็ผักโหระพานะครับแล้วมีพริกกี้นะครับแล้วก็แคบหมูนะครับแล้วก็กะปินะครับหอมมาเลยครับเด้อแซ่บๆกันครับเดี๋ยวผมขอใส่ผักก่อนใส่ผักใส่เลยใส่แคบหมูครับอะไรครับเด้อแซ่บๆกันครับเสียงแคบหมูแตกปอแปะอยู่ปิกกี้ครับเด็ดขวดหน่อยของคู่กันนี่ดีครับมาเด้อครับเด้อแซ่บๆร่วมกันครับ
เข้ากันดีครับพริกกี้คุยกับกะปิเส้นบ่ได้ไม่เฮ็ดเองมันได้แตกได้ขาดมันซื้อมาแต่ร้านมันแม่งเหมือนน่ะเม็ดครับเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับซับสไครต์ครับต้นพาแดกครับฝากแฟนเพจน้ำเนื้อครับเด้อซื้อกันครับต้นพาแดกครับคลิปนี้ก็ที่ขอตัวลาครับพอกันคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณครับ